EP นี้ผมไม่ได้ลืมกดอัดละมาเย้ EP นี้จะสังเกตได้ว่าสิ่งที่ผมทำเสร็จไปมันอยู่นี่ละสิ่งนี้เรียกว่า heat bed หรือว่าเตียงร้อนนั่นเองผมอยากให้พี่พูดเรื่องว่าทำไมพี่ถึงมาสนใจในการทำเครื่องพิมพ์3 มิติเราจะทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรแล้วมันน่าสนใจยังไงจริงๆมีคนดูคอมเมนต์หลายคนแล้วว่าแบบพี่บอสจะทำไปเพื่ออะไรครับเครื่องพิมพ์3 มิติใช่ไหมจริงๆมันเริ่มมาจากที่ว่าผมอยากทำเวิร์กช็อปนั่นแหละแล้วผมก็อยากจะมีเครื่องหนึ่งที่มันแบบไม่ว่าเราจะประดิษฐ์อะไรเราก็แค่ปั้นโมเดลเราก็ไปนอนตื่นมาเราก็ได้ของชิ้นนั้นผมอยากมีเวิร์กโฟลว์นี้ในชีวิตมันง่ายใช่ไหมมันง่ายถ้าเรามีเครื่องนี้ครอบครองเนี่ยเราจะสร้างพลาสติกเป็นรูปร่างอะไรขึ้นมาก็ได้ง่ายมากๆใช่แต่ว่าคุณก็ต้องคุยกับมันเป็นก่อนซึ่งอันนั้นก็คือสาเหตุที่ว่าทำไมผมยังไม่สำเร็จสักทีนึงนะครับเพราะผมเรียนรู้วิธีการคุยกับมันอยู่คือการพิมพ์3 มิติเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแค่แบบเรามีไฟล์เราโยนเข้ามาได้เลยนะเราต้องเอาไฟล์นั้นไปหั่นในโปรแกรมที่เรียกว่าสไลเซอร์ซึ่งอันนั้นจะอยู่ใน EP หลังๆละโอเคเริ่มจากว่าทำไมเครื่องพิมพ์3 มิติต้องมีเตียงวะทำไมมันพิมพ์บนอากาศไม่ได้วะมันมีสาเหตุเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเอาหัวพิมพ์แล้วเราพิมพ์กลางอากาศพลาสติกมันก็จะตกตามแรงดึงดูดโลกไงมันก็จะไม่เกาะกันเป็นก้อนไงเพราะฉะนั้นเราต้องมีเตียงพอพิมพ์ปุ๊บพลาสติกมันชั้นที่1มันก็อยู่บนเตียงแล้วพอเราพิมพ์ชั้นที่2ปุ๊บชั้นที่2มันก็อยู่บนชั้นที่1ไงมันก็ซ้อนกันไปเรื่อยได้แปลว่าเราต้องมีเตียงก่อนแล้วการที่เรามีเตียงเตียงมันต้องเป็นยังไงวะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอันไหนดีที่สุดแต่ว่าจากประสบการณ์ที่ผมพิมพ์มาเรื่อยๆเนี่ยผมเจอว่าเตียงที่มันดีคือเตียงที่มันร้อนเพราะว่าพลาสติกพอมันร้อนมันจะอยู่ในสภาพที่มันแบบเหนียวพอมันอยู่ในสภาพที่มันเหนียวพอเวลาเราพิมพ์มาปุ๊บพลาสติกชิ้นนั้นมันจะติดอยู่บนเตียงเว้ยแปลว่าพอเวลาเราพิมพ์ชั้นที่2ปุ๊บหรือชั้นอะไรก็แล้วแต่มันจะแน่นมันจะแน่นกว่าเย็นๆใช่ไหมกว่าเย็นๆพอเย็นๆปุ๊บแค่หัวพิมพ์เป็นสะกิดนิดนึงปุ๊บชิ้นหลุดเลยพอชิ้นหลุดปุ๊บก็เรียกว่า fail print จริงๆผมยังไม่ค่อยได้พูดเรื่อง fail print เลยนะคือการพิมพ์ที่ไม่สำเร็จสำหรับมือใหม่เนี่ย fail print เป็นเรื่องแบบปกติมากๆเลยแบบเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะพิมพ์สำเร็จคุณต้องแบบล้มเหลวเยอะมากๆก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเตียงมันต้องร้อนโอเคแล้ว EP นี้มันเริ่มมายังไงเดี๋ยวขออนุญาตถอดให้ดูก่อนคืออันนี้จริงๆเตียงมันเป็นอย่างนี้อันนี้เรียกว่า flex plate ข้างในมันจะเป็นเหล็กแผ่นบางๆแผ่นหนึ่งแล้วเขาก็เคลือบด้วยพลาสติกที่ชื่อว่า PEI ซึ่งผมไม่รู้ด้วยซ้ำมันคืออะไรรู้แต่ว่ามันดีสำหรับการพิมพ์3 มิติเพราะว่าในขณะที่มันร้อนเนี่ยพลาสติกจะเกาะมันดีแล้วในขณะที่มันเย็นพลาสติกก็จะไม่เกาะแล้วเพราะฉะนั้นพอเวลาเราพิมพ์เสร็จเราก็แค่ทำให้เตียงมันหายร้อนแล้วเราก็เอาอันเนี้ยดึงออกมาแล้วก็เรียกว่าป๊อปปึ้งมันก็หลุดละเนี่ยสมมุตินะปึ้งมันก็จะปุ๊บออกมาเลยแต่ถ้าเกิดเป็นเตียงสมัยก่อนสมัยที่ผมเริ่มเล่นเครื่องพิมพ์แรกๆเขายังไม่มีเทคโนโลยีพลาสติกอะไรพวกนี้เลยเว้ยเขาจะใช้แก้วทำไมเป็นเพราะมันเรียบความเรียบก็สำคัญใช่พูดถึงความเรียบสำคัญนะครับเลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมผมถึงใช้เลือกเตียงนี้เตียงนี้เป็นเตียงที่ทำจากแคสอลูมิเนียมครับแคสอลูมิเนียมมันต่างกับอลูมิเนียมธรรมดายังไงจริงๆแล้วคำว่าแคสเนี่ยเป็นคำว่าหลอมเพราะฉะนั้นเราจะเห็นอย่างเช่นกระทะในผับจีที่เขาใช้กันกระสุนได้นั่นเป็นกระทะที่เรียกว่าแคสไอรอนไอเหล็กที่เขาทำโดยการแคสเนี่ยคือการที่เขาทำให้เหล็กเนี่ยมันร้อนเป็นของเหลวพอเหล็กเป็นของเหลวปุ๊บเขาก็จะเทให้มันเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมอาจจะรูปนี้แหละแต่อาจจะหนากว่านิดนึงพอเขาเทให้มันเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมปุ๊บเขาก็ค่อยมาใช้เครื่อง CNC เนี่ยตัดเอาเจียเอาให้มันเหลือรูปทรงที่เราต้องการซึ่งในที่นี้ก็คือ 9.53 คูณ 300 คูณ 300 มิลก็จะเอามาเป็นตันนี้มันโคตรจะสำคัญเลยนะว่าทำไมมันถึงต้องเป็นแคสอลูมิเนียมการที่เราเอาอลูมิเนียมที่เหลวร้อนเนี่ยเทให้มันเรียบลงด้วยแรงดึงดูดโลกเนี่ยทำให้ตอนที่มันในสถานะเป็นของเหลวแล้วเรามันค่อยๆแข็งอะตอมมันเรียงตัวกันสวยเว้ยพออะตอมมันเรียงตัวกันสวยปุ๊บทำให้พอเวลาผมเอามาใช้งานจริงอย่างเช่นบนเนี้ยแล้วผมใส่ความร้อนมันตัวเหล็กมันก็จะแค่ร้อนขึ้นมาจะขยายนิดนึงแต่มันจะไม่งอแน่นอนแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเหล็กแผ่นนี้มันเป็นแผ่นที่แบบเป็นม้วนมาก่อนแล้วกันสมมติมันเคยเป็นม้วนมาก่อนแล้วไอ้โรงงานเนี้ยมันเอามาทำให้แบนแล้วตัดเป็นชิ้นนี้ให้ผมสมมติว่าหน้าตาเหมือนกันเลยนะไม่รู้เลยว่าต่างกันยังไงแต่พอเอามาใส่ความร้อนปุ๊บไอ้สิ่งนี้มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าทาโก้เอฟเฟกต์คือมันจะงอแล้วพอมันงอปุ๊บถึงมันงอแค่มิลเดียวก็เหอะเฟลปริ้นเลยและไอ้สิ่งเนี้ย1,600เว้ยแผ่นเนี้ยนี่อันนี้จะพลิกข้างหลังนะที่ผมเจาะเนี่ยไอ้สิ่งนี้เรียกว่าเคาน์เตอร์ซิงค์นะฮะผมเจาะทั้งหมดใช้ดอก2 ดอกด้วยกัน
มันลงไปในอลูมิเนียมเลยเพราะว่าผมเจาะ2 รอบแรกใช้ดอกเล็กลงเป็นรูแล้วรอบ2อ่ะใช้ดอกใหญ่เพื่อให้หัวมันสามารถลงไปซ่อนในเพลทได้เลยเพราะว่าถ้าเกิดผมไม่ทำให้หัวมันซ่อนลงไปในเพลทเนี่ยมันจะเป็นปัญหาทีหลังเว้ยตอนที่ผมพิมพ์หัวพิมพ์มันจะชนเว้ยแล้วมันจะทำให้แบบมันวัดไม่ตรงหลังจากที่ผมเจาะรูเสร็จใช่ปะผมก็แปะแม่เหล็กเพื่อที่ว่าไอ้แม่เหล็กเนี่ยจะเป็นตัวที่ยึดติดกับไอ้ PI ข้างบนนี้ไงอันนี้เขาเรียกว่า PI Flex Sheet เนี่ยก็คือติดแม่เหล็กเพื่อที่จะเอาอันเนี้ยไปแปะข้างบนได้ตอนพิมพ์ผมทำเบสเสร็จแล้วแต่ผมยังทำฮีทไม่เสร็จผมก็ทำในส่วนฮีทด้วยฮะเพราะมันเป็นฮีทเบสคือเตียงที่มันร้อนแล้วการที่จะทำให้เตียงร้อนได้เราต้องมีฮีตเตอร์ไอฮีตเตอร์ที่ผมเลือกใช้ในวันนี้จริงๆข้างในมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกทุกคนจริงๆก็มันเป็นพลาสติกแผ่นหนึ่งนะแล้วข้างในอ่ะก็มีสายไฟเส้นบางๆเส้นหนึ่งที่แบบว่ามันก็เรียงเงี้ยไฟฟ้าผ่านปุ๊บมันก็ร้อนเลยจริงๆแล้วแค่ฮีตเตอร์แปะอ่ะมันจบแล้วนะแต่ว่ามีเนโร 3D นะครับเป็นหนึ่งในเซียนวอลลอนเขาแนะนำให้ทำอย่างนี้เพราะว่าอันเนี้ยมันเซฟตี้บวก1โดยการที่ผมก็เอากาวสีแดงเนี่ยกาวสีแดงนี้เรียกว่า High Temp ซิลิโคนหรือว่าซิลิโคนที่แบบทนความร้อนได้สูงมากผมก็ปาดเพื่อที่ว่าถึงแม้นะถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งไอ้กาวที่มันมากับไอ้ตัวฮีตเตอร์เนี่ยมันดันเสื่อมสภาพแล้วมันหลุดขึ้นมาไอ้ฮีตเตอร์เนี่ยทั้งอันมันก็จะตกลงพื้นถูกไหมเพราะมันอยู่ข้างล่างไงมันก็จะตกลงพื้นพอมันตกลงพื้นแล้วถ้าเกิดปรินเตอร์มันไม่รู้ว่ามันหลุดอ่ะมันก็จะทำให้ไอ้สิ่งนี้มันร้อนขึ้นไปเรื่อยร้อนจนไฟไหม้บ้านผมก็เลยใช้วิธีนี้สิ่งนี้เรียกว่า Temp Fuse อันเนี้ยผมใช้แบบ125องศาเซลเซียสเพราะว่าในการพิมพ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดมันยังเป็นพลาสติกอยู่นะผมก็คงไม่ใช้ความร้อนที่เกิน120อยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งระบบมันมีปัญหาแล้วเตียงเนี้ยมันร้อนเกิน125เนี่ยฟิลตรงเนี้ยจะขาดพอมันขาดปุ๊บไฟฟ้าก็จะไม่ส่งเข้าเตียงนี้ไฟก็จะไม่ไหม้บ้านละเรื่องของ Heat Bed มีเท่านี้ครับ EP นี้ทุกคนรู้สึกว่าความรู้เยอะไหมครับยังไงก็เจอกัน EP ต่อครับ Association.